สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีคแฮปปี้ไทม์แม่บ้านประยุกต์นะคะก่อนอื่นพีคก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นและทุกการกดติดตามค่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาและกำลังจะมาเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับทุกท่านที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอกำลังใจต่อไปนะคะขอความรักความเอ็นดูจากเพื่อนๆด้วยค่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามายินดีต้อนรับที่จะมาเป็นเพื่อนกันกับช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเมนูอาหารง่ายๆมานำเสนอค่ะนั่นก็คือเมนูหมูหวานซอสแอปเปิลค่ะกินกับข้าวผัดค่ะเป็นเมนูสำหรับอาหารสองชาตินะคะเป็นเมนูอาหารที่คนเบลเยียมชอบกินค่ะแต่ว่าปิ๊กก็เอามาประยุกต์ทำแบบอาหารไทยผสมเบลเยียมค่ะปรากฏว่าถูกใจคุณพ่อบ้านค่ะเมนูนี้ก็เลยมีการทำให้พ่อบ้านกินบ่อยมากนะคะเราไปรับชมกันเลยค่ะ
อบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี